nowhere to go and no place to call home. My only friend was the man in the moon, and even sometimes he would go away too. Then one night as I closed my eyes, I saw a shadow flying high. He came to me with the sweetest smile, told me he wanted to talk for a while. He said, วันนี้เราก็จะมาสาธิตซาลมพื้นฐานนะครับโดยจะมีน้องลอนดอนนะครับแล้วน้องอิงนะครับผมก็จะเป็นซีเนียร์ผู้ชายกับจูเนียร์ผู้หญิงนะครับมาสาธิตพื้นฐานซาลมเราดูกันว่าเราสามารถเริ่มเล่นยังไงได้บ้างแล้วมันมีความยากง่ายยังไงครับสามท่าวันนี้ที่เรามาโชว์นะครับก็จะมีแฟนโวเคิลที่มูโนลีฟในโคล120เซนไวเปอร์นะท่ากระโดดเดี๋ยวเราจะมีการวอร์มให้ดูก่อนว่าวอร์มยังไงแล้วก็จะมีท่าฟิตนะครับแล้วก็จะมีสเน็กแล้วก็ครอสนะครับเป็น3ท่าพื้นฐานเบสิกของซาลมการวอร์มนะครับจะเป็นการวอร์มเลี้ยงตัวผ่านโคนโดยใช้แค่ขาเดียวผ่านโคนนะครับ In these fast times chasing like lines for lifetimeท่าฟิตนะครับก็จะเป็นท่าขาคู่ผ่านโคนนะครับคือจะมีการบิดของแขนแล้วก็สะโพกเพื่อเอาสองขาที่ยืนคู่กันผ่านโคนเข้าไปจะคล้ายๆเหมือนเวลาเล่นสกีสลาลมอันนี้จะเป็นท่าสเนกนะครับเขาจะแยกขาออกจากกันนะครับเรียงเป็นแนวเส้นแล้วก็จะมีการเคลื่อนที่คล้ายงูนะครับท่าครอสนะครับจะคล้ายกันอีกนะครับแต่เท่านี้เราจะไปแยกทางกันแล้วขาขวากับขาซ้ายจะไปสวนทางกันนะครับ the keys you can have your dreams that's up to you not what others believe jeez I swear it's the ท่าแรกนะครับก็จะแอดวานซ์นิดนึงนะครับแต่ว่าก็เป็นท่าที่สวยงามและเป็นพื้นฐานนะครับท่าแฟนโวเคิลที่นะครับผมลักษณะนะครับก็จะเป็นทำครอสขึ้นไปก่อนแล้วตีบนขาลงมานะครับสังเกตนะครับว่าขาจะม้วนลงมาท่าที่เราตอนกำลังจะสาธิตนะครับเรียกว่ามูโนลีฟนะครับลีฟที่แปลว่าเหมือนกระโดดหรือขย่งนะครับซึ่งลักษณะที่เราเห็นเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่กึ่งกระโดดอยู่ในระหว่างโคนนะครับท่าไวเปอร์นะครับเป็นท่าที่ทุกคนมีและต้องทำนะครับมัสดูเลยลักษณะเด่นของไวเปอร์นะครับจะเป็นท่ากระโดดผ่านโคนอย่างที่เราเห็นก็คือจะกระโดดผ่านโคนไปนะครับสับขึ้นลงนะครับท่านี้จะเป็นท่ากระโดดเคลื่อนที่ก็อย่าลืมว่าทุกๆท่าที่ทำมาเนี่ยต้องมีการวอร์มที่ดีนะครับอันดับแรกแล้วก็การไล่ระดับพื้นฐานนะครับเป็นอันดับ2แล้วเราก็จะทำได้ดีครับแล้วก็แข็งแรงแล้วก็โอกาสที่จะมีการบาดเจ็บในระยะยาวก็จะน้อยลงBe the fan, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely.